안녕하세요. 반갑습니다. สวัสดีค่ะ 또 이렇게 다시 뵙게 돼서 너무 반갑습니다. แล้วก็ยินดีกับทุกคนมากเลยนะคะที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 네, 말씀 전에 먼저 기도로 말씀 시작하겠습니다. ก่อนเริ่มฟังพระวจนะนะคะเราจะมาอธิษฐานร่วมกันก่อนค่ะ 우리를 죄에서 구원해 주신 아버지 하나님 참으로 감사를 드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยพวกเราให้รอดจากความบาป 이번 태국 하계 휴양에 많은 영혼들 불러 모아 주셔서 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเรียกดวงจิตวิญญาณทั้งหลายให้มารวมตัวกันอยู่ที่ค่ายฤดูร้อนในรอบนี้ 또 그분들을 구원의 길로 인도해 주시고 은혜 가운데 살아갈 수 있도록 주님의 은혜 주신 거 감사드립니다. และขอบคุณสำหรับพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำและทรงมอบพระคุณอันเปี่ยมล้นให้กับพวกเขาทั้งหลาย 이분들 믿음 안에서 주님을 잘 섬길 수 있도록 주님께서 늘 붙들어 주시기를 간구드립니다. แล้วขอพระเจ้าทรงช่วยยึดถือพวกเขาไว้ให้พวกเขามีความเชื่อมั่นในพระองค์ด้วยเถิด 또 오늘 함께 또 말씀으로 은혜 나눌 수 있는 시간 주셨습니다. และพระเจ้าทรงมอบช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ได้ประกาศพระวจนะของพระองค์ 이 시간도 주님 함께 주셔서 유익한 시간 될 수 있도록 인도해 주옵소서. ขอพระเจ้าทรงนำเราและทรงอยู่กับเราในช่วงเวลานี้ด้วยเถิด 언제나 우리를 사랑하시는 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 예, 이번 하계 수양이가 하나님의 은혜 가운데서 잘 마쳤습니다. ก็สำหรับค่ายฤดูร้อนในประเทศไทยในรอบนี้นะคะ ก็จบลงอย่างดีด้วยพระคุณของพระเจ้าค่ะ 이번에 구원받으신 분들 참으로 축하를 드립니다. ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้คนที่รับความรอดในรอบนี้ด้วยนะคะ 또 수양이를 위해서 함께 수고해 주시고 기도해 주신 형제 자매님들께도 감사를 드립니다. แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ได้อุทิศแรงกายและอธิษฐานเผื่อค่ายฤดูร้อนในรอบนี้ค่ะ 자, 오늘 말씀의 주제는 흔들리지 말고 신앙생활을 잘 하자입니다. สำหรับหัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะก็คืออย่าหวั่นไหวและจงดำเนินชีวิตทางความเชื่อให้ดีค่ะ 우리 모두는 흔들리지 않고 주님의 일에 힘쓰는 자가 되어야 된다라는 것을 잘 알고 있습니다. เราทุกคนรู้ดีค่ะว่าเราควรเป็นผู้ที่มั่นคงไม่หวั่นไหวและขยันทำงานของพระเจ้าค่ะ 또 그 일에 하나님의 칭찬과 영광이 있음도 잘 알고 있습니다. แล้วเราก็รู้เป็นอย่างดีว่าในการงานนั้นมีคำชมและพระสิริของพระเจ้าอยู่ด้วยค่ะ 그럼에도 우리의 삶을 뒤돌아보면 흔들릴 때가 많이 있습니다. แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตของเรามีหลายครั้งที่เรารู้สึกหวั่นไหวและสั่นคลอนค่ะ 흔들리지 않고 중심을 잡는 것은 아주 중요합니다. แต่การไม่หวั่นไหวและรักษาศูนย์กลางไว้ให้มั่นคงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 속도를 내고 달리던 자동차가 중심을 잃고 흔들린다면 그것은 사고로 이어집니다. ถ้ารถที่กำลังเร่งความเร็วนะคะสูญเสียการทรงตัวและสั่นไหวก็อาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ค่ะ 우리 삶도 마찬가지입니다. ชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะ 가정이 흔들리면 가정이 깨지고 หากครอบครัวสั่นคลอนครอบครัวก็จะแตกแยกค่ะ 회사가 흔들리면 부도를 맞고 และถ้าหากบริษัทสั่นคลอนบริษัทก็จะล้มละลายค่ะ 교회가 흔들리면 하나님의 역사가 그칩니다. เมื่อคริสตจักรสั่นคลอนงานของพระเจ้าก็ย่อมสิ้นสุดลงค่ะ 그러므로 우리의 신앙의 중심을 잃고 흔들리기 전에 미리미리 점검해서 흔들리지 않도록 철저히 준비를 해야 합니다. ดังนั้นก่อนที่ความเชื่อของเราจะสูญเสียจุดศูนย์กลางและสั่นคลอนเราควรตรวจสอบและเตรียมตัวให้พร้อมอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ความเชื่อเราหวั่นไหวค่ะ 자, 고린도전서 15장 58절을 찾겠습니다. เราจะมาดู1โครินธ์บทที่15ข้อที่58ค่ะ 이 말씀 찾으셨으면 이 말씀 같이 한번 읽겠습니다. ถ้าทุกคนเปิดเจอแล้วเราจะอ่านพระวจนะด้วยกันนะคะ ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตากตำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์
여기 형제들아 경고하여 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라고 말씀하고 있습니다. พระเจ้าทรงตรัสไว้นะคะว่าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวค่ะ 왜 이 말씀을 하고 계실까요? ทำไมพระเจ้าถึงทรงตรัสแบบนี้คะ 흔들릴 수 있기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าเราสามารถหวั่นไหวได้ค่ะ 시편 62편 3절에 보면 넘어지는 담과 흔들리는 울타리 같은 사람이라 말씀하고 계십니다. ในสดุดีบทที่ 62 ข้อที่ 3 นะคะ มีกล่าวว่า เจ้าจะเหมือนกำแพงที่เอนและรั้วที่โยกเยกค่ะ 우리 모두는 연약하여 누구든지 언제든지 흔들릴 수 있고 넘어질 수 있습니다. พวกเราทุกคนนะคะล้วนอ่อนแอใครๆก็สามารถหวั่นไหวหรือล้มลงได้ทุกเมื่อค่ะ 에덴 동산에서 아담과 하와는 마귀의 유혹에 흔들려서 결국 선악과를 따먹음으로 넘어졌습니다. ในสวนเอเดนนะคะอาดัมและเอวาถูกมารล่อลวงจนหวั่นไหวและได้ล้มลงโดยการกินผลแห่งการรู้ดีและรู้ชั่วเข้าไปค่ะ 그 위에 아브라함, 모세, 또 다윗, 엘리야 많은 믿음의 사람들이 신앙이 흔들려서 많은 어려움을 겪었습니다. หลังจากนั้นไม่ว่าจะอับราฮัมโมเสสดาวิดเอลียาผู้มีความเชื่อมากมายหลายคนก็เคยมีความเชื่อที่สั่นคลอนและต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายค่ะ 어떤 이들은 아예 믿음을 지키지 못하고 주님을 떠난 사람도 있습니다. และบางคนไม่สามารถรักษาความเชื่อไว้ได้จนละทิ้งพระเจ้าไปค่ะ 마지막까지 쓰임받은 하나님의 사람들이라는 책에 이런 내용이 나옵니다. มีหนังสือหนึ่งนะคะ ชื่อว่าประชากรของพระเจ้าที่ถูกใช้จนถึงที่สุดมีเนื้อหาแบบนี้ปรากฏอยู่ค่ะ 미국 목회자 10명 중에 8사람은 목회를 떠난다라는 겁니다. ศิษยาภิบาลในสหรัฐอเมริกามี 8 ใน 10 คนลาออกจากงานรับใช้ของตัวเองค่ะ 오직 2사람만이 그 목회를 무사히 마친다라는 겁니다. มีเพียง 2 คนนะคะที่ทำงานมิชชั่นจนจบค่ะ 끝까지 믿음을 지킨다라는 것이 얼마나 어려운 일인지 새삼 깨닫게 하는 말입니다. เรื่องนี้ทำให้เราตระหนักอีกครั้งว่าการรักษาความเชื่อให้ได้ตลอดไปนั้นเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหนค่ะ 제가 중국 선교를 오랫동안 했습니다. อาจารย์นะคะเคยได้ทำพันธกิจในจีนเป็นเวลานานค่ะ 중국에 도문이라는 도시가 있습니다. ในจีนนะคะมีเมืองหนึ่งชื่อถูเหมินค่ะ 그곳에 구원받은 성도가 약 30명 정도 있었습니다. ที่นั่นนะคะมีผู้เชื่อที่รับความรอดประมาณ 30 คนค่ะ 그분들께 디모데후서 이 4장 6절 말씀을 본문으로 해서 믿음을 지켜야 한다라는 말씀을 드렸습니다. อาจารย์นะคะได้เคยพูดกับพวกเขาเกี่ยวกับความจำเป็นในการรักษาความเชื่อตามข้อพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ค่ะ 대만은 믿음을 지키지 못하고 주님을 떠나 세상으로 돌아갔습니다. เดมาร์ดนะคะไม่สามารถรักษาความเชื่อได้และละทิ้งพระเจ้าไปกลับสู่ทางโลกค่ะ 여기 있는 분들 가운데서도 데모처럼 세상으로 떠나는 사람이 있을 겁니다라고 말씀을 드렸습니다. และอาจารย์ก็ได้กล่าวว่าบางคนที่นั่งอยู่ที่นี่ในตอนนี้ก็อาจมีผู้ที่เหมือนเดมาร์ดที่จะกลับไปสู่วงจรทางโลกได้ด้วยเช่นกันค่ะ 그리고 그분들과 함께 기념 사진을 찍었습니다. และหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ร่วมกันค่ะ 그리고 3년 후에 제가 도문교회를 방문하게 됐습니다. หลังจากนั้นผ่านไป 3 ปีอาจารย์ได้กลับไปเยี่ยมคริสตจักรถูเหมินค่ะ 제가 온다는 소식을 듣고 그곳 목사님께서 3년 전에 제가 한 말이 생각나서 그 함께 그 사진을 찍은 사람들이 몇 명이나 남았는가 한번 살펴봤답니다. เมื่ออาจารย์ที่นั่นทราบว่าอาจารย์ท่านนี้นะคะจะมาเยี่ยมท่านก็จำสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อ 3 ปีก่อนได้ว่า และมองดูรูปถ่ายที่เคยถ่ายด้วยกันนะคะ และตกใจมากที่เห็นว่ามีคนในรูปเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนค่ะ 근데 깜짝 놀랐다는 겁니다. เพราะอาจารย์ท่านนั้นนะคะตกใจมากค่ะ 30명 중에 5명만이 남아있다라는 겁니다. เพราะว่าจากผู้เชื่อ 30 คนนะคะเหลือเพียงแค่ 5 คนค่ะ 그래서 저는 개인적으로 이 디모데후서 4장 6절 말씀을 제일 좋아합니다. ดังนั้นอาจารย์จึงชอบข้อพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 6 มากที่สุดค่ะ 늘 이 말씀을 마음에 담아두고 삽니다. และมักจะจดจำพระวจนะข้อนี้ไว้ในใจอย่างลึกซึ้งเสมอค่ะ 이 디모데후서는 사도 바울의 마지막 죽음 앞에서 남기신 말씀입니다.
หนังสือ2ทิโมธีเป็นคำพูดสุดท้ายที่อัครทูตเปาโลฝากไว้ก่อนที่ท่านจะถึงแก่กรรมค่ะ 이 말씀 디모데 4장 7절에 보면 이런 말씀이 있는데요. ใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่6จะมีกล่าวเอาไว้แบบนี้นะคะ 내가 선한 싸움을 마치고 믿음을 지켰다라는 말씀이 있습니다. ท่านได้ต่อสู้เพื่อการดีจนจบและรักษาความเชื่อไว้ได้ค่ะ 자, 이 말씀은 승리의 외침입니다. นี่คือเสียงร้องแห่งชัยชนะค่ะ 우리 모두도 주님 앞에 섰을 때 제가 믿음을 지켰습니다라고 말할 수 있었으면 좋겠습니다. เราทุกคนนะคะเองก็หวังว่าวันหนึ่งเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าจะสามารถพูดได้ว่าพระเจ้าข้าพระองค์รักษาความเชื่อไว้ได้แล้ว 자, 그러면 어느 때 우리 믿음이 흔들리는가를 한번 살펴보겠습니다. ถ้างั้นเรามาลองพิจารณาดูกันค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ความเชื่อของเราถึงจะหวั่นไหวค่ะ 첫 번째로 말씀대로 살려고 하는데 환경이 따라주지 않을 때 믿음이 흔들릴 수 있습니다. เมื่อเราพยายามที่จะใช้ชีวิตตามพระวจนะแต่สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยทำให้ความเชื่อเราสั่นคลอนได้ค่ะ 자, 창세기 12장 1절 말씀인데요. ปฐมกาลบทที่12ข้อที่1นะคะ 자, 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันค่ะ พระยาเวห์ตรัสแก่อับรามว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้า จากญาติพี่น้องของเจ้า จากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า 하나님께서 아브라함에게 너는 본토 친척 네 아버지 집을 떠나서 내가 네게 지시할 땅으로 가라고 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมนะคะว่าเจ้าจงออกจากบ้านเกิดและครอบครัวไปยังแผ่นดินที่เราจะสำแดงแก่เจ้า 자, 이 말씀하셨을 때 아브라함은 놀라운 순종을 보여줍니다. อับราฮัมก็แสดงความเชื่อฟังอย่างน่าทึ่งค่ะ 히브리서 11장 8절 말씀인데요. ฮิปปูบทที่11ข้อที่8นะคะ 자, 이 말씀도 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะข้อนี้ด้วยกันค่ะ โดยความเชื่อเมื่ออับราฮัมได้รับการทรงเรียกให้ออกเดินทางไปยังที่ที่ท่านจะรับเป็นมรดก ท่านก็เชื่อฟังและเดินทางออกไปโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน 자, 아브라함은 어디로 가야 할지 갈 바도 알지 못하고 하나님 말씀에 순종해서 고향을 떠난 겁니다. อับราฮัมนะคะเดินทางออกจากบ้านเกิด โดยเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แม้จะไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนก็ตามค่ะ 그런데 아브라함이 가보니까 아브라함에게 기다려 있던 것은 복이 아니고 기근이 기다리고 있었습니다. แต่สิ่งที่รออับราฮัมอยู่ไม่ใช่พระพรแต่เป็นความกันดารอาหารค่ะ 창세기 12장 10절 말씀인데요. ปฐมกาลบทที่12ข้อที่10นะคะ 자, 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันค่ะ เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินนั้น อับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่น ด้วยว่ามีการกันดารอาหารหนักในแผ่นดิน 복이 아니고 기근이 왔을 때 아브라함은 무척 당황했을 겁니다. เพราะว่าแผ่นดินที่รออับราฮัมอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นพระพรแต่คือความกันดารอาหารอับราฮัมคงรู้สึกสับสนมากค่ะ 말씀에 순종해서 여기까지 왔는데 왜 내게 이런 고난이 오는 걸까 이해되지 않았을 겁니다. เชื่อฟังพระวจนะจนมาถึงจุดนี้ แต่ทำไมความทุกข์ยากถึงเกิดขึ้นกับเขาแบบนี้ ท่านคงไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ 아브라함은 이때 조금 더 인내하고 하나님의 뜻을 묻고 기다려야 했는데 인내하지 못하고 애굽으로 내려갔습니다. ในตอนนั้นอับรามควรอดทนให้มากขึ้นทูลถามพระประสงค์ของพระเจ้าและรอคอย แต่ท่านอดทนไม่ได้จึงลงไปอียิปต์ค่ะ 아무리 힘들어도 하나님의 뜻이 나타날 때까지 참고 기다려야 했는데 믿음이 흔들려서 애굽으로 내려갔던 것입니다. แม้ว่าจะลำบากแค่ไหนแต่ท่านควรรอและอดทนจนกว่าพระประสงค์ของพระเจ้าจะปรากฏ แต่เพราะความเชื่อสั่นคลอนท่านจึงลงไปอียิปต์ค่ะ 우리도 그럴 수 있습니다. ซึ่งพวกเราเองก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะ 처음 구원받고 교회에 나와서 주님 섬기면 좋은 일만 있을 줄 알았는데 안 좋은 일이 생길 때 흔들릴 수 있습니다. เมื่อเราเพิ่งได้รับความรอดและเข้ามาอยู่ในคริสตจักรก็คิดว่าการรับใช้พระเจ้าจะมีแต่เรื่องดีๆ แต่เมื่อเกิดเรื่องไม่ดีความเชื่อของเราก็อาจสั่นคลอนได้ค่ะ 구원받은 분들 가운데서도 말씀대로 순종하며 나름 열심히 살고 있는데 어려움이 닥칠 수가 있습니다. แม้แต่ผู้ที่รับความรอดแล้วและพยายามใช้ชีวิตตามพระวจนะด้วยความขยัน ก็อาจประสบกับความยากลำบากได้เหมือนกันค่ะ
하나님은 때때로 우리를 시험하십니다. พระเจ้าบางครั้งก็ทรงทดสอบเราค่ะ 우리의 믿음이 진짜인지 거짓인지 알기를 원하십니다. เพื่อทรงดูว่าความเชื่อของเราเป็นความเชื่อแท้จริงหรือเป็นความเชื่อปลอมค่ะ 하나님을 사랑하는지 세상을 사랑하는지 하나님은 알기를 원하십니다. พระองค์ทรงอยากทราบว่าเรารักพระเจ้าหรือรักโลกกันแน่ค่ะ 자, 신명기 8장 2절 말씀입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 ค่ะ 자, 이 말씀에 보면 너를 시험하사 네 마음이 어떠한지 그 명령을 지키는지 아니 지키는지 알려 하심이라 말씀하셨습니다. ในพระวจนะข้อนี้นะคะมีกล่าวไว้ว่า ทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ 이때 우리에게 필요한 것은 인내며 기다림입니다. ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับเราก็คือความอดทนและการรอคอยค่ะ 불평하지 말고 참아 기다려야 합니다. จะต้องอดทนรอโดยไม่บ่นค่ะ 야고보서 1장 12절 말씀에 시험을 참는 자가 복이 있도다 말씀하고 계십니다. ในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 12 นะคะ มีกล่าวว่า คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขค่ะ 이것에 옳게 인정하심을 받은 후에 주께서 자기를 사랑하는 자들에게 약속하신 생명의 면류관을 얻을 것임이라 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสว่าเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ค่ะ 하나님의 시험에 옳다 인정함을 받은 후에 하나님께서 축복을 주시는 겁니다. หลังจากที่ผ่านการทดสอบของพระเจ้าและได้รับการยอมรับว่าถูกต้องพระองค์จะประทานพรให้ค่ะ 근데 아브라함은 이 시험을 이기지 못하고 애국으로 내려갔던 겁니다. แต่ทว่าอับราฮัมไม่สามารถผ่านการทดสอบนี้ได้และจึงลงไปอียิปต์ค่ะ 창세기 13장 1절로 2절에 보면 아브라함이 애굽에 내려갔다가 다시 가나안 땅으로 돌아오는 얘기가 나옵니다. ในปฐมกาลบทที่ 13 ข้อที่ 1 นะคะ อับราฮัมก็กลับไปยังแผ่นดินคานาอันอีกครั้งค่ะ 그리고 많은 재물을 얻어서 돌아왔습니다. แล้วก็กลับมาพร้อมกับสมบัติมากมายค่ะ 많은 재물을 얻었으니까 오히려 잘된 것이 아니냐 생각할 수가 있습니다. เราอาจจะคิดได้ว่าท่านได้สมบัติกลับมามากมายแบบนี้ก็น่าจะดีแล้วไม่ใช่หรอคะ 그러나 그렇지 않습니다. แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ 이 하나님이 도와주지 않았다라면 아내 사례를 한바탕은 뺏길 뻔했습니다. ถ้าท่านไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า ท่านเกือบจะเสียภรรยาคือซาร่าไปค่ะ 그리고 훗날 근심거리 하나를 데리고 왔지 않습니까? และในอนาคตนะคะก็นำความทุกข์มาให้หนึ่งเรื่องค่ะ 바로 하갈입니다. ก็คือนางฮากาค่ะ 하갈을 통해서 오늘날 아랍의 조상이 되는 이스마엘이 태어났고 그 이스마엘과 지금 이스라엘과 계속 싸우고 있잖아요. อิสมาเอลนะคะบุตรของนางฮากาบรรพบุรุษของชาวอาหรับในปัจจุบัน และจนถึงวันนี้อาหรับก็ยังมีความขัดแย้งกับอิสราเอลอยู่ค่ะ 그리고 조카 롯의 신앙이 망가졌습니다. และท่านทำลายความเชื่อของหลานชายก็คือโลดค่ะ 애굽에 갔다 온 후로 롯의 마음에 세상이 들어왔고 결국 소돔 땅으로 들어가서 신앙이 망가지잖아요. หลังจากลงไปอียิปต์ความคิดของโลกก็เข้ามาในใจของโลดและสุดท้ายเขาก็เข้าไปยังแผ่นดินโสโดมจนความเชื่อพังลงค่ะ 신앙이 망가지면 나만 망하는 것이 아닙니다. ถ้าความเชื่อของเราสั่นคลอนไม่ใช่เพียงตัวเราเองที่จะพังลงเท่านั้นค่ะ 내 주변에 있는 사람들 함께 망하는 겁니다. คนรอบตัวเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ 그러므로 어려움이 닥쳤을 때 흔들리지 말고 인내하며 견뎌야 합니다. ดังนั้นเมื่อเผชิญความยากลำบากเราต้องไม่สั่นคลอนต้องอดทนและทนต่อไปค่ะ 그리고 또 어느 때 신앙이 흔들립니까? แล้วความเชื่อจะสั่นคลอนเมื่อไหร่อีกบ้างคะ 악인이 형통할 때입니다. เมื่อคนชั่วได้ดีกว่าค่ะ 시편 73편 1절로 3절 말씀 한번 같이 읽겠습니다. สดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 1 ถึง 3 เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ แน่ทีเดียวพระเจ้าทรงดีต่ออิสราเอลต่อบุคคลผู้มีใจบริสุทธิ์ แต่ข้าพเจ้าเล่าเท้าของข้าพเจ้าเกือบสะดุดย่างเท้าของข้าพเจ้าจวนพลาดเต็มทีแล้ว เพราะข้าพเจ้าริษยาคนจองหอง เมื่อข้าพเจ้าเห็นความสมบูรณ์พูนสุขของคนธรรม
여기 시편 기자가 말하고 있습니다. คือกำลังพูดถึงในสดุดีบทที่ 73 ค่ะ 나는 하나님을 섬기고 바르고 정직하게 사는데 이렇게 삶이 힘든데 하나님 믿지 않는 사람들은 왜 저렇게 잘 먹고 잘 사느냐는 겁니다. ฉันรับใช้พระเจ้าและใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและซื่อสัตย์แต่กลับประสบกับความยากลำบากและความทุกข์แล้วทำไมคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าถึงได้มีชีวิตที่สบายและมั่งคั่งแบบนั้นล่ะ 악인의 형통한 모습을 보면서 그 신앙이 흔들렸다라는 겁니다. เมื่อเห็นความเจริญรุ่งเรืองของคนชั่วความเชื่อของเราก็สั่นคลอนได้ค่ะ 욥기 21장에도 같은 내용의 말씀이 나옵니다. ในโยบบทที่ 21 ก็มีเนื้อหาคล้ายๆกันอยู่ค่ะ 어찌해서 악인이 오래 살고 세력이 강하냐는 겁니다. ฉะไหนพวกคนธรรมจึงมีชีวิตอยู่จนแก่เฒ่า 그 집은 평안이 있고 가족도 잘 되고 자녀들도 잘 된다라는 겁니다. และเจริญมีกำลังมากขึ้นบ้านของเขามีความสงบสุขสัตว์เลี้ยงก็เจริญเติบโตได้ดี 그렇습니다. 우리 주변에 보면 하나님을 안 믿는 사람들이 오히려 잘 되는 경우를 종종 볼 수가 있습니다. ลูกหลานเขาก็อยู่ดีมีสุข แต่เมื่อมองรอบตัวเราบางครั้งก็เห็นว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ากลับประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ 그때 신앙이 흔들려서 나도 세상 것 적당히 즐기면서 살까 하는 그런 마음이 들 때가 있습니다. ในช่วงเวลานั้นความเชื่ออาจสั่นคลอนและเราก็อาจคิดว่าถ้างั้นลองไปทำอะไรสนุกๆกับสิ่งของในโลกบ้างก็ได้ 근데 이 시편 기자가 하나님 말씀을 묵상하면서 한 가지 깨달은 것이 있습니다. แต่ว่านักเขียนสดุดีนะคะได้ตระหนักและเข้าใจสิ่งหนึ่งในพระวิหารของพระเจ้าค่ะ 시편 73편 20절 말씀입니다. สดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 20 ค่ะ 같이 한번 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ข้าแต่องค์เจ้านายเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อตื่นขึ้น เมื่อทรงตื่นพระองค์ก็ทรงดูหมิ่นภาพของพวกเขา 이 땅 70년, 80년은 꿈이라는 것을 깨달은 겁니다. เขาตระหนักว่าชีวิตบนโลกนี้ใน 70-80 ปีเป็นเพียงความฝันค่ะ 꿈은 잠시 꾸는 겁니다. ความฝันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้นค่ะ 한순간에 지나가는 것입니다. และผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีค่ะ 이 세상 사람들이 잘 먹고 잘 사는 것은 잠시뿐이라는 겁니다. ความสุขของคนในโลกนี้ก็เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเท่านั้นค่ะ 이 세상은 하룻밤 꿈과 같다라는 겁니다. โลกนี้เป็นเหมือนความฝันในคืนเดียวค่ะ 세상 사람들은 잠시 낙을 누리다가 순식간에 지옥으로 떨어진다라는 것입니다. คนในโลกจะเพลิดเพลินกับความสุขได้เพียงชั่วครู่แต่ในพริบตาก็ลงไปยังนรกเสียแล้วค่ะ 그러므로 세상 사람들이 잘 먹고 잘 사는 것 때문에 흔들리지 말라는 겁니다. ดังนั้นอย่าให้ความสำเร็จชั่วครู่ของคนในโลกทำให้ความเชื่อของเราสั่นคลอนค่ะ 그런데 성경에 보면 세상 것 때문에 하나님을 떠난 사람들이 성경에 많이 나옵니다. ในพระคัมภีร์มีหลายกรณีที่คนละทิ้งพระเจ้าเพราะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งของในโลกค่ะ 아간도 있었고 게하시, 에서, 가롯, 유다 그들이 있었습니다. ก็คือจะมีอาคารเกหะซีเอซาวยูดาสอิสคาริโอตค่ะ 그들은 지금 어디 있을까요? คิดว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนในตอนนี้ค่ะ 그들은 지금 무슨 생각을 할까요? พวกเขาจะกำลังคิดอะไรอยู่คะ 지옥 불꽃 속에서 자신을 저주하며 후회하고 있을 겁니다. คงกำลังอยู่ในเปลวไฟแห่งนรกสาปแช่งตนเองและเสียใจในสิ่งที่ได้ทำไปค่ะ 그때 내가 왜 그런 선택을 했을까? พวกเขาคงคิดว่าทำไมตอนนั้นฉันถึงเลือกแบบนั้น 그때 조금만 더 깊이 생각했더라면 ถ้าตอนนั้นเพียงคิดให้ลึกซึ้งขึ้นอีกสักนิด 그때 조금 더 멀리 봤더라면 ถ้ามองให้ไกลกว่านั้นอีกหน่อย 이곳 아닌 천국에 있을 텐데라고 하며 후회하고 있을 것입니다. ตอนนี้คงได้อยู่ในสวรรค์ไม่ใช่ที่แห่งนี้คงเสียใจอยู่อย่างนั้นค่ะ 그래서 세상 것 너무 마음에 두고 살지 말라는 겁니다. อย่ามัวแต่เอาใจไปผูกกับสิ่งของในโลกนี้มากนักเลยค่ะ 왜냐하면 이 세상 모든 것들은 다 지나가는 것이기 때문입니다. เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นของชั่วคราวที่เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ 여기 요한일서 2장 15절로 17절 말씀인데요. ตรงนี้นะคะ1ยอห์นบทที่2ข้อที่15ถึง17ค่ะ 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสว่าอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกค่ะ 이 세상도 그 정욕도 지나가되 오직 하나님의 뜻을 행하는 이는
영원히 거하느니라 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสอีกว่าและโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไป แต่คนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจค่ะ 세상 것 너무 사랑하지 마십시오. อย่ารักสิ่งของโลกนี้เลย 그것들은 다 없어질 것입니다. เพราะสิ่งเหล่านั้นจะสูญสลายไปหมดค่ะ 하나님 앞에 남는 것은 오직 주를 위해 산 것만이 영원히 남습니다. สิ่งเดียวที่จะคงอยู่ตลอดไปคือสิ่งที่เราได้ทำเพื่อพระเจ้าค่ะ 그리고 세 번째 사람 보고 신앙생활 할 때 흔들립니다. อย่างที่สามนะคะ ความเชื่อของเราสั่นคลอนเมื่อดูคนอื่นเวลาดำเนินชีวิตทางความเชื่อค่ะ 구원받고 교회 와서 형제 자매들 보면 다 천사 같습니다. เมื่อได้รับความรอดและมาเข้าคริสตจักรเรามองพี่น้องเหมือนกับเป็นทูตสวรรค์ค่ะ 근데 시간 지나가면서 실망하게 됩니다. แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะรู้สึกผิดหวังค่ะ 왜냐하면 교회 안에 시기도 있고 질투도 있고 욕심도 있고 미움도 있고 다툼도 보이기 때문에 그렇습니다. เพราะเราจะเห็นความอิจฉาความริษยาความโลภความเกลียดชังและความขัดแย้งในคริสตจักรค่ะ 어떻게 하나님의 자녀라 하면서 저럴 수 있나 생각하며 실망하며 흔들릴 수 있습니다. เราจะคิดว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้ได้ทั้งที่เป็นลูกของพระเจ้า จึงรู้สึกผิดหวังและความเชื่อสั่นคลอนค่ะ 여러분 이 세상에는 문제 없는 교회가 한 곳도 없습니다. ทุกคนคะไม่มีคริสตจักรใดในโลกนี้ที่ไม่มีปัญหาค่ะ 그렇기 때문에 사람 보고 신앙생활 하게 되면 반드시 흔들릴 수밖에 없습니다. ดังนั้นหากใช้คนเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตความเชื่อของเราก็ย่อมสั่นคลอนอย่างแน่นอนค่ะ 시편 146편 3절 말씀은 함께 읽겠습니다. สดุดีบทที่146ข้อที่3เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ อย่าวางใจในเจ้านายในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้ 사람 보지 말라고 말씀하고 계시는 겁니다. พระเจ้ากำลังตรัสกับเราว่าอย่ามองดูผู้คนค่ะ 로마서 3장 4절 말씀에는 사람은 다 거짓되되 오직 하나님은 참되시다 말씀하십니다. ในโรมบทที่3ข้อที่4นะคะพระเจ้าตรัสว่าไม่เลยถึงแม้มนุษย์ทุกคนจะโกหก 그렇습니다. 사람은 거짓되되 하나님만이 참되신 분이십니다. ก็คือมนุษย์ทุกคนโกหกแต่มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สัตย์จริงค่ะ 그래서 사람 보고 신앙생활 하다 보면 반드시 실망하게 되어 있습니다. ถ้าเรามองดูคนเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตความเชื่อเราจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ 그래서 누가 내게 상처를 주면 사람이기 때문에 그럴 수 있구나 그렇게 생각하고 넘어가야 됩니다. หากมีใครทำให้เราเจ็บปวดให้เราคิดซะว่าเพราะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันค่ะ 돌아보면 우리는 남에게 상처도 받지만 또 나도 남에게 상처도 줍니다. เมื่อมองย้อนกลับไปเราเองก็เคยถูกคนอื่นทำร้ายแต่เราเองก็เคยทำร้ายคนอื่นเช่นกันค่ะ 그래서 갈라디아서 6장 1절 말씀을 같이 한번 읽겠습니다. กาลาเทียบทที่6ข้อที่1เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ พี่น้องทั้งหลายแม้จับใครที่ละเมิดประการใดได้ พวกท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณจงช่วยคนนั้นด้วยใจสุภาพอ่อนโยนให้เขากลับตั้งตัวใหม่โดยคิดถึงตัวเองเกรงว่าท่านจะถูกทดลองด้วย 네 자신도 돌아보라고 말씀하고 계시죠? พระเจ้าตรัสว่าให้เราคิดถึงตัวเองมองดูตัวเองด้วยค่ะ 자, 그래서 흔들리지 않으려면 사람이 아닌 주님만 바라봐야 됩니다. เพื่อไม่ให้ความเชื่อสั่นคลอนเราต้องมองเพียงพระเจ้าค่ะ 사람은 내게 실망은 주지만 주님은 나를 실망시키지 않기 때문입니다. เพราะว่าคนอาจทำให้เราผิดหวังได้แต่พระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะ 그래서 신앙생활은 처음부터 끝까지 주님만 바라보고 하는 것이 신앙생활입니다. การดำเนินชีวิตทางความเชื่อนะคะคือการมองที่พระเจ้าตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ 히브리서 12장 2절 말씀에 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자 말씀하십니다. ในฮิบรูบทที่12ข้อที่2นะคะโดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ 그래서 우리는 항상 주님만 바라보고 신앙생활 해야 됩니다. ดังนั้นเราจงมองดูพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวและดำเนินชีวิตในทางความเชื่อค่ะ 그리고 네 번째 또 어느 때 우리가 신앙적으로 흔들립니까? และอย่างที่4นะคะความเชื่อของเราสั่นคลอนเมื่อเราขยันทำดีแต่คนอื่นไม่ทำค่ะ 나는
열심히 하는데 다른 사람은 그렇지 않을 때 우리는 흔들릴 수 있습니다. ความเชื่อของเราจะสั่นคลอนได้ เมื่อเราขยันทำดีแต่คนอื่นไม่ทำเช่นนั้นค่ะ 자, 누가복음 10장 38절로 40절 말씀 천천히 한번 같이 한번 읽겠습니다. ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 38 ถึง 40 เราจะมาอ่านด้วยกันช้าๆนะคะ เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไป พระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาราธาต้อนรับพระองค์เข้าไปพักที่บ้านของนาง มาราธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคอยฟังถ้อยคำของพระองค์ แต่มาราธาวุ่นวายอย่างมากกับการปฏิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์สั่งน้องให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วย 여기 예수님께서 마르다 집에 왔을 때 마르다는 예수님께 무엇을 대접할까 마음이 분주했습니다. เมื่อมาราธานะคะได้เจอพระเยซูที่บ้านของเธอ เธอก็วุ่นวายใจจะจัดเตรียมอะไรต้อนรับพระองค์ดีค่ะ 그런데 동생 마리아는 예수님 곁에서 말씀만 듣고 있는 겁니다. แต่มารีน้องสาวเพียงแค่นั่งฟังพระวจนะของพระเยซูอยู่ข้างๆพระองค์เท่านั้นเองค่ะ 자기를 좀 도와줬으면 좋겠는데 자기 혼자만 하는 것 같아서 화가 나고 짜증이 난 겁니다. มาราธาก็รู้สึกโกรธและหงุดหงิดเพราะอยากให้มีคนมาช่วยแต่ต้องทำงานคนเดียวค่ะ 자, 교회에 어떤 봉사가 있을 때 우리는 같이 하면 좋은데 꼭 하는 사람만 합니다. เวลามีงานรับใช้ในคริสตจักรนะคะ การทำงานร่วมกันก็น่าจะดีกว่า แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่ทำค่ะ 나 혼자만 열심히 하는 것 같고 나만 손해보는 것 같을 때가 있습니다. บางครั้งเราก็มักรู้สึกว่ากำลังขยันเพียงคนเดียวและหรือรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบอยู่คนเดียวค่ะ 물론 교회 일은 같이 해야 됩니다. แน่นอนว่าเราควรช่วยงานคริสตจักรร่วมกันอยู่แล้วค่ะ 이 갈라디아서 6장 2절 말씀에도 이런 말씀이 있죠. กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 2 นะคะ มีกล่าวเอาไว้แบบนี้ค่ะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ 예, 교회에 어떤 일이 있을 때 같이 마음을 모아야 됩니다. เวลาเรามีการรับใช้ในคริสตจักรนะคะ เราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 적응심이라도 같이 함께 해야 됩니다. แม้จะมีกำลังน้อยเราก็ควรทำร่วมกันค่ะ 그러나 다른 사람이 도와주지 않는다고 툴툴거려서는 안 됩니다. แต่ก็ไม่ควรบ่นหรือหงุดหงิดเพราะคนอื่นไม่ทำด้วยค่ะ 자, 요한계시록 22장 12절 말씀인데요. วิวรณ์บทที่ 22 ข้อที่ 13 นะคะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. นี่แน่เรามาอ่านด้วยกันนะคะ นี่แน่เราจะมาในเร็วๆนี้ และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วย เพื่อตอบแทนการกระทำของแต่ละคน 내가 한 그 모든 일에 대해서 하나님께서 공평하게 갚아주신다고 말씀하고 있습니다. จงคิดว่าพระเจ้าจะทรงตอบแทนความดีที่เราทำอย่างยุติธรรมอย่างแน่นอนค่ะ 그래서 나 혼자만 많은 일을 한다고 그것 때문에 흔들려서는 안 되는 겁니다. และอย่าให้ความเชื่อของเราสั่นคลอนเพียงเพราะคนอื่นไม่ทำฉันก็จะไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ 자, 그리고 또 우리가 신앙적으로 어느 때 흔들리게 됩니까? แล้วความเชื่อของเราจะสั่นคลอนตอนไหนได้อีกบ้างคะ 최선을 다했는데 결과가 좋지 않을 때 흔들릴 수 있습니다. เมื่อตอนที่เราทำเต็มที่แล้วแต่ผลลัพธ์กลับออกมาไม่ดีความเชื่อของเราก็สามารถที่จะสั่นคลอนได้ค่ะ 열왕기상 19장 1절로 3절 말씀입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 3 ค่ะ 자, 이 말씀도 같이 읽겠습니다. พระเจ้านี้เราก็จะมาอ่านด้วยกันนะคะ อาหับจึงบอกเยเซเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำรวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอันด้วยดาบ แล้วเยเซเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่า ถ้าพรุ่งนี้เวลานี้เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเรา และทำให้หนักกว่า เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออเชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น 자, 엘리야 시대에
이스라엘 백성들은 하나님도 섬기고 그리고 우상도 섬겼습니다. ในสมัยของเอลียานะคะประเทศอิสราเอลทั้งนับถือพระเจ้าและบูชารูปเคารพไปด้วยค่ะ 엘리야는 그들에게 하나님만이 진짜 신임을 일깨워주기 위해서 갈멜산에서 이 바알 선지자들과 대결을 해서 큰 승리를 거두게 됩니다. เพื่อเตือนพวกอิสราเอลว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่เที่ยงแท้เอลียาได้ต่อสู้กับผู้เผยพระชนะของบาอันบนภูเขาคาร์เมลและได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ 엘리야는 이 일로 인해서 아랍 왕과 이스라엘 민족이 하나님께 회개하고 돌아올 줄 알았습니다. เอลียาคิดว่าจากเรื่องนี้กษัตริย์อารัมและประชาชนอิสราเอลจะกลับใจสำนึกผิดและหันกลับมาหาพระเจ้าค่ะ 그런데 이 아합의 아내 이세벨이 이 소식을 듣고 내일 이맘때 너를 죽이겠다라고 얘기를 하는 겁니다. แต่ว่าตามพระวจนะที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเอลียาได้ยินว่าภรรยาของกษัตริย์อารัมคือเยเซเบลจะสังหารเขาในวันพรุ่งนี้ 자, 이 얘기를 듣고 이 엘리야가 신앙이 흔들려서 호렙산으로 도망을 합니다. เอลียานะคะพอได้ยินเรื่องนี้ความเชื่อของเขาก็สั่นคลอนและหนีไปยังภูเขาโฮเลบค่ะ 자, 교회 안에서 나는 최선을 다해서 주의 일을 했는데 뒤에서 이런저런 소리가 들릴 때 우리는 흔들릴 수 있습니다. เมื่อเราทำงานรับใช้ในคริสตจักรอย่างเต็มที่แล้วแต่กลับได้ยินคำพูดต่างๆลับหลังความเชื่อของเราก็อาจสั่นคลอนได้ค่ะ 자, 열심히 많은 분들을 전도를 했는데 그런데 한 사람도 말씀을 듣지 않을 때 우리는 흔들릴 수 있습니다. เมื่อเราขยันประกาศพระวจนะแต่ไม่มีใครฟังหรือเชื่อก็อาจทำให้ความเชื่อของเราสั่นคลอนได้ค่ะ 힘들게 여러 명을 전도해서 말씀을 듣게 했는데 한 명도 구원받지 못할 때 우리는 흔들릴 수 있습니다. เมื่อเราตั้งใจประกาศพระวจนะให้กับหลายๆคนแต่ไม่มีใครได้รับความรอดเลยก็อาจทำให้ความเชื่อของเราสั่นคลอนได้ค่ะ 최선을 다했는데 결과가 좋지 않을 때 우리는 신앙적으로 흔들릴 수 있습니다. แม้เราจะทำเต็มที่แล้วแต่ผลลัพธ์กลับออกมาไม่ดีความเชื่อของเราก็อาจสั่นคลอนได้ค่ะ 근데 그거 흔들릴 거 없습니다. ทุกคนคะมันไม่มีอะไรที่มันจะไม่สั่นคลอนค่ะ 최선을 다했다면 결과가 어떻든지 간에 그것으로 감사하면 됩니다. แต่หากเราทำเต็มที่แล้วก็จงขอบคุณในสิ่งที่เราได้ทำไปค่ะ 결과는 하나님께 맡기면 됩니다. ส่วนผลลัพธ์ให้มอบไว้กับพระเจ้าค่ะ 자, 이사야 49장 4절 말씀입니다. อิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 4 ค่ะ 자, 이 말씀 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะนี้ด้วยกันนะคะ แต่ข้าพเจ้าเองกล่าวว่าข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่าข้าพเจ้าเปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่าและอนิจจัง แต่แน่ละสิ่งที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้นอยู่กับพระยาเวห์และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าอยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า 내가 헛되이 수고하였으며 무익히 공연히 내 힘을 다하였다 하지 말라는 겁니다. ก็คือพระเจ้าตรัสว่าข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่าข้าพเจ้าเปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่าและอนิจจัง 왜냐하면 내가 한 모든 일에 하나님께서 갚아주시기 때문에 그랬습니다. แต่ว่าเราก็อย่าคิดว่าเราเหนื่อยเปล่าค่ะเพราะว่าพระเจ้าจะตอบแทนทุกการกระทำของเราค่ะ 호주 시드니에 한 길거리에서 무명의 전도자가 40년 동안 사람들에게 전도를 했습니다. มีผู้ประกาศข่าวประเสริฐไม่รู้จักชื่อคนหนึ่งในตัวเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้ประกาศชนะตามท้องถนนมานานถึง 40 ปีค่ะ 그 만나는 사람마다 당신은 구원받았습니까? 당신은 오늘 죽는다면 천국 갈 수 있습니까? 이 두 마디와 함께 전단지를 나눠줬습니다. แต่ทุกครั้งเมื่อเขาเจอใครนะคะเขาจะถามคำถามว่าคุณได้รับความรอดแล้วหรือยังถ้าคุณต้องตายในคืนนี้คุณคิดว่าจะได้ไปสวรรค์ไหมเขาได้แบ่งปัน2ประโยคนี้กับใบปลิว1แผ่นค่ะ 무려 40년 동안 같은 장소에서 같은 시간대에 사람들에게 전도를 했습니다. เขาได้ประกาศข่าวประเสริฐในเวลาเดียวกันและสถานที่เดียวกันอย่างสม่ำเสมอมานาน 40 ปีค่ะ 그런데 한 사람도 당신 때문에 구원받았다라고 하는 사람이 한 사람도 없었습니다. แต่เขาไม่เคยได้ยินใครมาพูดกับเขาเลยค่ะว่าเขาได้รับความรอดเพราะการที่เขาประกาศไปค่ะ 그는 스스로 나는
열매 없는 열심이었다라고 낙심했습니다. เขาจึงท้อใจและกล่าวกับตนเองว่าความตั้งใจของฉันมันช่างไร้ผลค่ะ 근데 그가 세상에 떠나기 2주 전에 영국의 딕슨 목사님이 방문을 합니다. 2 สัปดาห์ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปเขาได้ยินเรื่องราวที่น่าประหลาดใจจากศิษยาภิบาลดิกสันที่มาจากประเทศอังกฤษค่ะ 그리고 딕슨 목사님으로부터 놀라운 얘기를 듣게 됩니다. และเขานะคะได้ยินเรื่องราวที่น่าตกใจค่ะ 이 딕슨 목사님이 이 전도 집회를 할 때마다 말씀을 듣고 구원받은 사람들이 한결같이 호주 시드니 얘기를 하는 겁니다. ทุกครั้งที่ศิษยาภิบาลดิกสันจัดสัมมนาพระคัมภีร์ผู้ที่ฟังพระวจนะและได้รับความรอดต่างพูดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องราวในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะ 호주에 여행을 갔다가 무명의 전도자의 말을 듣고 그리고 그 말씀 때문에 말씀을 듣게 됐다는 그런 얘기입니다. เป็นเรื่องเล่าที่ว่าขณะที่ไปเที่ยวออสเตรเลียผู้คนได้มีโอกาสฟังพระวจนะเพราะได้ฟังคำพูดของผู้ประกาศที่ไม่รู้จักชื่อคนหนึ่งค่ะ 이 딕슨 목사님이 전 세계 교회를 다니면서 이분의 말씀을 듣고 몇 명이 구원받은가를 살펴봤습니다. และศิษยาภิบาลดิกสันนี้นะคะไปสอบถามยังคริสตจักรทั่วโลกพบว่ามีผู้คนกว่า 146,000 คนที่กลับใจมาหาพระเจ้าจากการประกาศของคนนั้นค่ะ 그랬더니 무려 14만 6천 명이 이분의 전단지를 받고 교회에 다니게 됐다는 겁니다. ก็คือนะคะศิษยาภิบาลดิกสันนะคะได้ทราบข่าวว่ามี 146,000 คนนะคะที่กลับใจมาหาพระเจ้าจากการประกาศของคนผู้นั้นค่ะ 내가 수고한 것이 당장 좋은 결과가 없다고 그것 때문에 낙심하고 흔들릴 거 없습니다. อย่าท้อใจถ้าความพยายามของเราไม่ได้เกิดผลในทันทีค่ะ 내가 뿌린 씨가 나중에 어떤 결과로 맺혀질지 우리는 아무도 모르기 때문에 그랬습니다. เพราะไม่มีใครรู้ว่าเมล็ดที่เราหว่านไปในอนาคตจะให้ผลเป็นอย่างไรค่ะ 자, 이번에 학예 휴양일을 우리가 치렀습니다. ก็ในสำหรับค่ายรอในรอบนี้นะคะ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยกันค่ะ 자, 이번에도 많은 분들을 모셔왔고 말씀을 듣게 했습니다. คือทุกคนนะคะก็พยายามที่จะรวบรวมคนให้มาฟังพระวจนะและพระวจนะร่วมกันค่ะ 자, 그분들 가운데서 구원받은 분도 있을 거고요. คือแน่นอนว่าคนที่มาเข้าร่วมในรอบนี้ค่ะจะมีคนที่รับความรอดอย่างแน่นอนค่ะ 구원받지 못한 분도 있을 겁니다. แล้วก็จะมีคนที่อาจจะไม่ได้รับความรอดค่ะ 구원받지 못한 분 때문에 낙심할 거 없습니다. แต่ว่าเราก็อย่าไปท้อใจถ้าหากมีคนที่ไม่ได้รับความรอดในครั้งนี้นะคะ 나중에 그분이 또 어떻게 말씀을 듣고 또 구원받을지 모릅니다. เพราะว่าในโอกาสหน้านะคะ พวกเขาอาจจะมีโอกาสได้กลับมาฟังพระวจนะอีกครั้งแล้วก็ได้รับความรอดก็ได้ค่ะ 주님께서는 우리에게 말씀을 전하라고 하셨지 그 사람을 구원하라고 말씀하지 않았습니다. ก็คือเพราะว่าความรอดอะค่ะเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงการงานเราไม่สามารถที่จะมอบความรอดให้แก่ใครได้ค่ะ 구원받고 안 받는 것은 하나님과 그 사람과의 문제입니다. คือการที่เขาไม่ได้รับความรอดอะค่ะปัญหาคืออยู่ที่เขาคนนั้นกับพระเจ้าค่ะ 그래서 이번에 전도했는데 그분 구원받지 못했다고 낙심하고 흔들릴 거 없습니다. คือดังนั้นในรอบนี้นะคะ หากเราได้ยินข่าวที่ว่ายังมีคนที่ไม่รับความรอดเราก็อย่าท้อใจค่ะ 나중에 그분이 또 구원받아서 또 그의 큰 일꾼도 될 수 있기 때문에 그랬습니다. เพราะว่าในอนาคตนะคะเขาอาจจะเป็นผู้ที่รับความรอดก็ได้ แล้วก็ได้กลายมาเป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระเจ้าค่ะ 그래서 지금까지 신앙생활 속에서 흔들릴 수 있는 요인 5가지를 우리가 함께 살펴봤습니다. เรานะคะได้พิจารณาปัจจัย5ประการที่อาจทำให้ชีวิตความเชื่อของเราสั่นคลอนกันไปค่ะ 자, 우리 모두는 연약해서 언제든지 흔들릴 수 있습니다. พวกเราทุกคนต่างก็อ่อนแอและอาจสั่นคลอนได้ทุกเมื่อค่ะ 오늘 그 말씀드린 이 5가지 원인을 좀 살펴보고 흔들릴 때 얼른 중심을 잡아야 합니다. หากเราควรพิจารณาดูว่าสาเหตุที่เราสั่นคลอนมาจากอะไร โดยเฉพาะ5ประการที่ได้กล่าวไปในวันนี้นะคะ และเราต้องรีบตั้งมั่นจิตใจให้มั่นคงขึ้นอีกครั้งค่ะ 잠시 잠깐 후에 우리 주님 오시는데 이 마지막 고비를 넘지 못하고 무너진다면 그건 참으로 안타까운 일이 아닐 수 없습니다. อีกไม่นานพระเยซูจะเสด็จกลับมาถ้าหากเราพังทลายลงเพียงเพราะไม่สามารถผ่านช่วงจุดสุดท้ายไปได้ นั่นคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและน่าเสียดายมากจริงๆค่ะ 그래서 아무리 어려운 일이 있고
문제 있어도 절대 흔들려서 안 됩니다. ดังนั้นไม่ว่าเราจะเจอกับความยากลำบากหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามเราอย่าหวั่นไหวและอย่าสั่นคลอนค่ะ 그래서 시작보다는 끝이 좋은 사람이 되어야 됩니다. ดังนั้นเราควรเป็นคนที่มีจุดจบที่ดีกว่าการเริ่มต้นค่ะ 곧 주님이 오십니다. ทุกคนครับพระเยซูใกล้เสด็จกลับมาแล้วค่ะ 주님 앞에 모든 우리 형제 자매님들 함께 섰으면 좋겠습니다. อยากให้พี่น้องทุกคนในที่นี้นะคะ ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 대마처럼 세상을 사랑해서 그 세상으로 떠나는 사람이 한 사람도 없었으면 좋겠습니다. และหวังว่าจะไม่มีทุกคนในที่นี้นะคะ เป็นเหมือนเดมาร์ที่ละทิ้งพระเจ้าแล้วก็ไปหลงรักโลกค่ะ 자, 그럼 오늘 처음 찾아본 이 본문 말씀 함께 읽고 마치도록 하겠습니다. เราจะจบไปด้วยการอ่านพระวจนะหลักของวันนี้กันค่ะ 자, 고린도전서 15장 58절 말씀입니다. 1 โครินธ์บทที่15ข้อที่58ค่ะ 자, 같이 한번 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงมั่นคงอยู่อย่าหวั่นไหวจงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้าการตากตำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ 예, 함께 기도하고 마치겠습니다. เรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ 우리를 죄에서 구원해 주신 아버지 하나님 참으로 감사를 드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาของเราที่ช่วยให้เราพ้นจากบาป 또 이곳 태국에 하나님의 귀한 교회를 세워 주심을 감사드립니다. ขอขอบคุณที่ได้สร้างคริสตจักรของพระเจ้าในประเทศไทย 태국의 많은 영혼들이 하나님을 알지 못하고 영원한 멸망으로 쓰러져 가고 있습니다. ยังมีดวงจิตวิญญาณอีกมากมายในประเทศไทยที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าและเป็นจิตวิญญาณที่จะต้องตกนรก 그분들에게 주님의 그 귀한 복음을 전하기 위해서 이곳에 세 분의 선교사님을 보내주셨습니다. และเพื่อที่จะให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นได้รู้จักพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงส่งมิชชันนารีมาที่ประเทศไทย 주님께서 도와주시고 함께 주셔서 이 세 분의 선교사님들 더욱 주를 위해서 힘있게 살 수 있도록 은혜 주시기를 원합니다. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เหล่ามิชชันนารีที่ทำงานรับใช้ในที่แห่งนี้ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือท้อใจ และมีใจร้อนรนและขยันในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยเถิด 또 그 가정들 보호해 주시고 또 하나님의 선한 길로 인도해 주시기를 간구드립니다. แล้วขอพระองค์ทรงปกป้องและดูแลครอบครัวของพวกเขาเพื่อไม่ให้มีอุปสรรคใดๆในการรับใช้พระเจ้า 지금 태국에 있는 교회들 무척 연약합니다. แต่ว่าคริสตจักรไทยของเรานี้อ่อนแอและมีข้อขาดตกบกพร่อง 그러나 장차 주님께서 이 교회를 크게 하시고 또 많은 영혼들로 채워주실 줄 믿습니다. แต่เราเชื่อว่าพระองค์จะทรงจับยึดพี่น้องของเราไว้เพื่อพวกเขาจะไม่หลุดออกจากความเชื่อไป 주님께서 함께 주셔서 이곳에 더 많은 교회들이 세워줄 수 있도록 은혜 주시기를 간구드립니다. ขอพระเจ้าทรงมอบพระคุณอันเปี่ยมล้นให้มีคริสตจักรเกิดขึ้นเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยด้วยเถิด 또 오늘 함께 말씀을 들은 우리 형제 자매님들 한 사람도 믿음에서 떠나지 않기를 원합니다. และเราอยากที่จะให้พี่น้องของเราทุกคนที่นี่อยู่ในความเชื่อของพระเจ้าอย่างมั่นคงไม่มีใครละทิ้งพระองค์ไป 주님 앞에 섰을 때 잘했다 칭찬받는 주님의 자녀로 나타나기를 간구드립니다. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราเป็นบุตรของพระเจ้าที่จะได้รับการชื่นชม และได้รับพระสิริของพระเจ้าร่วมกันด้วยเถิด 모든 것 주님의 자비로운 손길에 부탁을 드리며 언제나 우리를 사랑하시는 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. เราขอฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าและเราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 모두 마치겠습니다. ขอบคุณมากค่ะ